สวัสดีครับนงครับบ้านนี้มีนกครับงานเข้าพี่รองอีกแล้วครับทุกๆคนวันนี้นะครับนงพามาอัปเดตนะครับลูกของคุณพ่อ TCB นะครับกับคุณแม่ FBG นะครับซึ่งก็มาดูกันนะครับว่าลูกเขาออกมาจะเป็นยังไงทำไมถึงบอกว่างานเข้าเพราะว่าในคอกเดียวกันได้มา4ตัวนะครับมีสีเขียวโผล่มาแล้วแน่ๆ2ตัวแล้วก็มีสีบูหรือสีม่วงโผล่มาแล้ว1ตัวหัวเหลืองทั้งคู่ความงงก็คือเฮ้ยทำไมมันถึงอยู่ปนกันในคอกเดียวกันถ้าใครสงสัยนะครับก็ต้องคอยติดตามนะครับดูว่าหน่งจะเอาปัญหาโลกแตกเนี้ยไปปรึกษาพี่รองแล้วให้พี่รองช่วยอธิบายเราได้ยังไงม่วงครับม่วง พี่รองงานเข้า